landing.ยังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิกรุงเทพเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเวลาท้องถิ่นในขณะนี้คือ 15:15 นาทีค่ะทางเราต้องขออภัยในความล่าช้าของเที่ยวบินมาณที่นี้ด้วยค่ะอันเนื่องมาจากการตรวจสอบเครื่องบินอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยบริเวณสนามบินเชียงรายและท่าอากาศบริเวณสนามบินสุวรรณภูมิค่ะเพื่อความปลอดภัยของท่านกับกรุณานั่งประจำที่พร้อมรัดเข็มขัดที่นั่งให้เรียบร้อยปิดเครื่องมือสื่อสารรวมทั้งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดจนกว่าเครื่องบินจะจอดสนิทและสัญญาณจากเข็มขัดที่นั่งจะดับลงค่ะโปรดระมัดระวังเมื่อเปิดที่เก็บของในศีรษะรวมทั้งตรวจสอบเอกสารการเดินทางและสัมภาระของให้ครบถ้วนก่อนลงจากเครื่องด้วยค่ะในนามของ Second Pin Thai Smile กับปานพิสนนะเป็นผู้ช่วยธนพัฒน์และลูกเรือทุกคนขอขอบคุณทุกท่านที่เลือกใช้บริการของเราค่ะและเราหวังในยิ่งว่าจะมีโอกาสได้ต้อนรับท่านอีกในเที่ยวบินต่อไป
ำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ Ladies and gentlemen, we have now arrived at Suvarnabhumi International Airport, Bangkok.